เสาตุ้มเตี้ยมเรียกเตาสิเตาหาไทเกอร์หน่อยครับหาไทเกอร์หน่อยครับ มาหรือยังเห็นเลยไม่ไปหาดูสิอยู่ตรงไหนนี่ไงเจอแล้วเอ้าไหนล่ะไหนโอ้พี่พอเราเดินขึ้นมาเมื่อวานไปเอามันไปด้านนู้นแล้วไปด้านนู้นแล้วจะไปไหนรู้สิหายไปแล้วพี่เจอแล้วเก่งมากเอามาดูอุ้ยลูกเตาตัวเล็กเลยเขาย้ายจากตรงนั้นมาตรงนี้เขาทำเสร็จนี่น่ารักจังมีกี่ตัวครับได้มีหลายตัวมีหลายตัวแท็กโอ้โหไม่ต้องดูตัวเลขก็ได้มั้ยอันนี้มันเป็นแบบพี่เต๋าขึ้นมานี่อันนั้นเป็นเบบีเป็นน้องอันนี้ก็เป็นพี่ขึ้นมาไหนพี่อนุบาล3มีไหมอันนี้พี่อนุบาลไหนอนุบาล3แล้วบ่อนี้ล่ะบ่อนี้อนุบาล2โอ้จริงด้วยโอ้ยกระดองสวยนะเต่าตะนุกระดองสวยเนาะดูมันเก็บไอ้นี่มันไว้ตรงกระดองนี่รักดีอนุบาล1นี่ล่ะบ่อนี้ล่ะพี่ปอไหนเนี่ยแล้วพี่อันนี้พี่ชั้นไหนพี่ชั้นอันนี้เป็นพี่ชั้นไหนไทเกอร์โอ้เต่ามาหาไทเกอร์แล้วไม่มีที่ยืนมองไม่เห็น
พี่ยืนหน่อยมานี่ เรียกพี่เต่าสิพี่เต่ามาหาไทเกอร์หน่อยครับ ต่อมาหาไทเกอร์หน่อยเห็นไหมมันมาหาแล้ว ว่าเห็นไหมเรียกมา พูดเพราะๆสิพูดเพราะๆอยากมาหา เฮ้ยมีอีกตัวหนึงด้วย โอ้นี่ไงมาโผล่ขึ้นมาอีกสิฮัลโหลโผล่ขึ้นมาหาพี่เลย อันนี้ยังไม่มีอะไรรู้สึกมันลึกมาก สัตว์ทะเลหายากก็จะมาพักฟื้นที่นี่ ไม่ได้ เนี่ยอันนี้พี่ชั้นไหนเนี่ย พี่ชั้นไหนครับ ไม่ มันคือ โอ้มาหาไทเกอร์แล้ว เห็นไหมมาดูปานสี พี่อนุบาล4 โอ้เยอะแยะเลย เฮ้ยมัน โอ้มาหาไทเกอร์เยอะแยะเลย นี่ไง เพียบเลย เฮ้ย เรื เรี อย น บ เต็ม เลย มันได้ยินเสียง มีกี่ตัวครับ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้11ตัว เยอะแยะเลย โอ้ย มีวิดน้ำใส่ด้วย